สวัสดีครับในวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมแนะนำเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างแก๊งไปมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องนี้มากๆเลยนะครับกับนิเซโคอิเรื่องย่อนะครับพระเอกของเรื่องลาคุเขาเคยสัญญากับเด็กสาวคนหนึ่งไว้ว่าจะกลับมาเจอกันอีกครั้งโดยที่เขาเนี่ยได้ถือคลองที่ห้อยคอลูกกุญแจเอาไว้ส่วนเธอถือคลองแม่กุญแจ10 ปีผ่านไปเขาที่จำได้ลางๆก็กลับมาเจอกับเธอผู้ถือคลองกุญแจอีกครั้งแต่ปัญหาก็คือกุญแจดันมีอยู่3 ดอกจากสาวๆ3 คนคนแรกโคซากิสาวเรียบร้อยจากร้านขนมปังที่เขาแอบชอบเธออยู่คนที่2จิโตเกะสาวห้าวจากตระกูลคู่แข่งที่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ต้องแกล้งเป็นแฟนกันเพื่อสงบศึกระหว่างแก๊งคนที่3มาริกะคุณหนูสาวจากตระกูลตำรวจที่เป็นคู่มั่นของพระเอกเธอเป็นสาวเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนจะจำเรื่องราวทุกอย่างเมื่อ10 ปีก่อนได้แต่แอบเก็บความลับบางอย่างเอาไว้สุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่พระเอกสัญญาเอาไว้และเขาจะเลือกสาวคนไหนไปดูกันเองได้เลยครับเรื่องนี้มีซอสมาจากมังงะอนิเมะภาคแรกมี20 ตอนต่อด้วย OVA 3 ตอนและภาค2อีก12 ตอนต่อด้วย OVA อีก2 ตอนต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีข้อแรกครับงานภาพคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ด้วยสีสันสดใสแล้วก็มุมกล้องตามสไตล์สตูดิโอชาร์ปข้อต่อมาครับตัวละครสาวๆน่ารักแล้วก็โมเอะมากๆเลยนะครับเคมีระหว่างตัวละครก็ดีจะเป็นในรูปแบบของคู่แข่งหรือว่าคู่กัดกันระหว่างสาวๆหรือว่ารูปแบบสุดหวานของสาวๆกับพระเอกแถมยังมีนักพากย์ที่งานดีเข้ากับตัวละครสุดๆเลยต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดีข้อแรกครับคำตอบของทุกอย่างจะเฉียวๆผ่านตาไปมาๆนะครับเนื้อเรื่องหลักนะครับในการหาคนในคำสัญญาเนี่ยโดนเรื่องราวอื่นๆนะครับแทรกไม่หยุดเลยแล้วสับพล็อตพวกนั้นนะครับก็ยังโดนเรื่องอื่นที่ไร้สาระกว่าเนี่ยมาแทรกอีกทีนะครับโอ้ยจบเป็นประเด็นได้ไหมเนี่ยแล้วคือซีซั่น2นี่คือหนักเลยนะครับเนื้อเรื่องหลักแทบไม่มีเลยข้อต่อมาครับเรื่องนี้นะครับทำฮาเร็มออกมาได้ธรรมดามากเลยนะครับผมคือตามสูตรเลยครับมีพระเอกทึมๆนะครับแล้วก็สาวๆหลงเนาะมีอีเวนต์อุบัติเหตุเรื่องบังเอิญการเข้าใจผิดที่ทำให้เนื้อเรื่องไม่เดินขัดใจคนดูสุดๆเลยครับข้อต่อมาครับอนิเมะเนี่ยเล่าเรื่องแค่ส่วนเดียวนะครับของมังงะต้นฉบับดูจบนะครับอารมณ์ค้างแน่นอนก็ไปหามังงะมาอ่านต่อเอาเองนะครับผมสรุปนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังหาเรื่องราวแนวโรแมนติกคอมเมดี้ชิลๆนะครับที่มีกิมมิคคือการหาอดีตรักแรกในคำสัญญาจากกลุ่มฮาเร็มสาวๆเรื่องนี้นะครับดูเพลินๆเลยครับลองไปดูกันได้เนาะช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมหรือถ้าคุณยังอยากได้อนิเมะที่คล้ายๆกันนะครับผมขอแนะนำเรื่องแฟด5เลยครับในเรื่องนี้นะครับผมแนะนำให้ดูแค่ภาคแรกพอนะครับแล้วก็ข้ามไปอ่านมังงะในตอนที่51ในเล่ม6ต่อได้เลยคือในภาค2เนี่ยมันข้ามเนื้อหาไปเยอะมากเลยนะครับถ้าจะข้ามเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ไปอ่านมังงะตรงๆเลยดีกว่าแต่ถ้าคุณไม่ชอบแนวฮาเร็มนะครับเรื่องนี้ผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะฮะมันคือฮาเร็มตามสูตรเป๊ะๆเลยครับโอเคครับผมไปหาเรื่องอื่นมาดูต่อดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะบายครับ